วิเคราะห์6ค่าเกียร์โคลาโบสปายแฟมิลี่จะมีอะไรกันบ้างจำเป็นต้องเปิดหาขนาดไหนสวัสดีครับมาพบกับผมแมคคอนอชแนลอีกเช่นเคยนะครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับและหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกที่ช่วยเป็นกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านมารุช็อปร้านรับเติมเกมโลบอกทุกรูปแบบปลอดภัยแน่นอน 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 190,000 คนใครสนใจอยากจัดสามารถจัดได้เพจ Facebook มารุช็อปโน้1ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับมาครับหลังจากที่ตัวเกมได้ทำการเฉลยโคลาโบธันวาคมปิดท้ายปี 2025 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้นั่นคือเรื่องของ Spy Family นั่นเองนะครับผมและในช่วงเย็นวานนี้เช่นเดียวกันครับตัวเกมได้ทำการสปอยนะครับผมเป็นคลิปวิดีโอโปรโมทออกมาเกี่ยวกับ Spy Family นี่แหละเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวละครทั้ง5ตัวเนาะท่าทางเป็นอย่างไรแอนิเมชันสกิลเป็นอย่างไรนะครับเรื่องธาตุเรื่องแร่นะครับผมที่ต้องใช้เรื่องสายของเรนเจอร์อีกนะครับผมว่าเป็นอย่างไรนั่นเองเนาะสามารถไปติดตามการวิเคราะห์ในคลิปที่ผ่านมาได้นั่นเองเนาะฉะนั้นแล้วคำถามถัดมาก็คือแล้วตั๋วอาเนียเนี่ยที่ผมเป็นข้อมูลลับให้ปิดท้ายคลิปไปเนี่ยมันใช้ทำอะไรเมื่อวานมีพูดคร่าวๆไปแล้วเนาะวันนี้เรามีอัปเดตกันให้ฟังนะครับรวมกระทั่งถึงตัวของค่าเกียร์ใหม่ด้วยนั่นเองนะว่าจะมีมาหรือเปล่าเนาะแล้วก็ถ้าไม่ใช่เนี่ยจะเป็นค่าเกียร์อะไรได้บ้างนั่นเองผมวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ไปพร้อมกันนะครับผมเอาเริ่มแรกกันก่อนครับขออัปเดตข่าวสารกันก่อนเลยและกันเนาะสำหรับตัวของตั๋วอาเนียครับผมที่เป็นข้อมูลลับเมื่อวานเมื่อคืนนี้ก็ได้ทำการเปิดเผยเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนั่นคือการแจกตั๋วอาเนียเพิ่มเติมวันละ1ใบอุ่นเครื่องรอโคราโบในวันศุกร์ที่ 28 นี้ตอน 10 โมงเช้านั่นเองนะครับผมโดยตั๋วกาชาดนี้ครับก็จะคล้ายๆกับกาชาพอยต์นี้นั่นเองนะครับผมสมัยก่อนอดีตการที่เพิ่งมีมาแรกๆเนี่ยมันยังไม่ได้เอาไว้ใช้เปิดกาชากบแดงหรือกบดำก็ตามแต่โน้ตแต่ว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยเขาเอาไว้ใช้ในการสุ่มเรนเจอร์พิเศษนะครับผมปกติแล้วโคลาโบที่ดิวมาเนี่ยมันมีนอกเหนือจากตู้กาชาปกติด้วยนั่นเองเนาะซึ่งตัวพิเศษเหล่านั้นเนี่ยก็จะถูกโยนลงมาในกาชาพอยต์1ตัวนั่นเองนะครับผมเท่าที่จำกันได้เนี่ยก็ต้องเป็นสมัยในช่วงของโคลาโบมาสไรเดอร์แล้วก็โคลาโบโซนิกนั่นเองนะครับสำหรับตัวมาสไรเดอร์เนี่ยตัวพิเศษจะเป็นมาสไรเดอร์แบล็ก RX ครับผมและสามารถใช้งานได้จริงค่อนข้างเก่งด้วยเนาะและอีกหนึ่งโคลาโบครับผมนั่นคือตัวของโซนิกเนาะจะมาเป็นตัวข้างล่างของชาโดที่อยู่ในตัวกาชาพิเศษนั่นเองนะครับผมสำหรับชาโดนี่อาจจะไม่แข็งแกร่งอะไรสักเท่าไหร่เน้นเอามาสะสมเนาะแต่ Black RX นี่ของจริงนะครับดังนั้นแล้วมันก็มีการสุ่มว่าให้เรนเจอร์ตัวพิเศษเนี่ยมันอาจจะมีความเก่งกาจต้องเปิดหาก็ได้หรืออาจจะไม่เก่งกาจก็ได้เอาไว้สะสมเฉยๆก็มีแต่พอมาถึงในปัจจุบันเนี่ยยกตัวอย่างเป็นโคโรโบมิกุนะครับที่มาในช่วงครบรอบ10 ปีนั่นเองนะครับบอกได้ว่าเรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยสเตตัสตอนแรกแจกฟรีจริงๆนะครับแต่มันดันใช้งานได้อยู่พักหนึ่งนั่นเองเนาะแต่ว่าพอระยะเวลาผ่านไปสุดท้ายผมพวกสเตตัสอะไรต่างๆมันก็ยังเป็นของเรนเจอร์แจกฟรีอยู่ดีครับผมมันไม่สามารถเทียบเท่ากับเรนเจอร์จากในกาชาได้นั่นเองเนาะดังนั้นแล้วมันก็แค่พอใช้งานได้ถูถ่ายเท่านั้นนั่นเองนะครับผมรวมถึงเรนเจอร์พวกตัวแจกฟรีจากโคโรโบอะไรต่างๆพวกนี้ด้วยเนาะสเตตัสมันก็เป็นเพียงแค่แจกฟรีครับพลังแฝงอะไรก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะมีมาทุกโคโรโบเช่นเดียวกันจนถึงณปัจจุบันนี้เลยและรวมกระทั่งถึงเรนเจอร์ที่ตัวเกมเนี่ยเอามาขายเป็นแพ็ค P100 เช่นเดียวกันเนาะยกตัวอย่างเป็นโคโรโบเชนซอแมนที่ผ่านมาผมอย่างเซลลี่โมจิตะเนาะนี้เป็นตัวคอสเพย์นะครับบางตัวก็แค่เปลี่ยนชุดเฉยๆก็มีไม่ได้เอามาคอสเพย์แบบนี้นะครับผมพวกสเตตัสอะไรก็เป็นแบบเรนเจอร์แจกฟรีแต่ที่แตกต่างก็คือตัว P100 ของกบเนี่ยเขาให้มาเต็มแม็กซิมัมแล้ว1ตัวเองเนาะส่วนอีก1ตัวก็จะเป็น P1 ตามปกตินั่นเองเนาะส่วนสกิลอะไรก็จะเหมือนต้นแบบเลยนะครับแต่ว่าดรอปด้อยลงมาค่าประมาณหนึ่งเลยนั่นเองนะครับพอรวมกับสเตตัสที่ให้มาไม่ได้สูงมากเหมือนกับตัวต้นแบบแล้วนี้นั้นมันก็ทำให้การใช้งานใช้ได้แค่ในสเตจต่างๆเท่านั้นเองเนาะไม่สามารถจับลงมาเล่นได้ใน PVP ซึ่งจากประกาศในวันนี้เองที่นับถอยหลัง3วันนี้เขาได้ยืนยันแน่ชัดแล้วนะครับว่ามีโอกาสได้รับอาเนียจริงๆจากตั๋วกาชาอาเนียนี้และสามารถสุ่มฟรีสูงสุดได้ถึง100 ครั้งนั่นเองนะครับผมและตัวนี้จะได้จากที่ไหนกันบ้างนะผมอันแรกเลยคืออุ่นเครื่องนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มีของรางวัลจากมิชชั่นประจำวันนะผมแล้วก็ของแจกเมื่อทำภารกิจผ่านอะไรอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับและแน่นอนครับว่าเวลาเราสุ่มได้ออกมาเลยนะมันก็คงไม่ใช่อาเนียในร่างต้นแบบที่อยู่ในกาชาเป๊ะๆนั่นเองเนาะเพราะว่าถ้ามันเหมือนกันเลยนะใครจะไปนั่งเปิดกาชาตามล่าหาถูกไหมเขาก็มาสุ่มดวงเอาแบบนี้นั่นแหละยกเว้นคนจะอยากได้แบบการันตีจริงๆก็ค่อยไปเปิดกาชาหาก็ตามแต่เพราะว่าเจ้าอาเนียที่ยืนอยู่ทางด้านซ้ายของรูปนี้เนี่ยเขาใส่คนละชุดกับในคลิปโปรโมท
ดที่เป็นร่าง9ดาวนั่นเองนะครับผมมันอาจจะเป็นร่างก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้หรือมันอาจจะเป็นตัวที่อยู่ในกาชาดแจกฟรีนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองและเราเนี่ยจะมั่นใจได้อย่างไรว่าตัวเกมเขามีหลายชุดจริงๆนะครับผมอ้างอิงมาจากตัวของ Spy Family ที่ไปคอลแลบกับไลน์เกมโปโกอยู่ณขณะนี้มันเป็นเกมเฉพาะทางประเทศญี่ปุ่นนะครับผมทางประเทศอื่นๆจะไม่มีนั่นเองนะครับและในรูปที่เขาสปอยมาเนี่ยนะมันมีตัวละครค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเจ้าลอยนะครับผมที่ออกมาถึง2ตัวละครด้วยกันแล้วก็มีอาเนียถึง3หน้าด้วยกันเนาะแล้วก็มีคุณยอนอีก2ชุดด้วยกันแล้วก็ตามมาด้วยตัวละครอื่นๆเนี่ยผมอย่างละ1ตัวเท่านั้นนั่นเองเนาะเพราะว่าตัวละครหลักมันต้องมีเยอะไว้หน่อยโดยที่เราเห็นในคลิปวิดีโอโปรโมทเนี่ยเราจะเห็นอาเนียในชุดธรรมดาที่เป็นตัวละครแรกในลายโปโกนี้นะครับผมส่วนในประกาศนับถอยหลัง3วันเกี่ยวกับตั๋วกาชาอาเนียอันนี้เนี่ยเขาใส่ชุดโรงเรียนที่อยู่ในรูปที่3ของลายโปโกนี้นั่นเองนะครับผมและยังมีชุดนักสืบเสริมเพิ่มเติมด้วยถ้าเขาจะเอามาขายเป็นแพ็คจริงๆก็ยังสามารถมีแยกได้อีก1รูปแบบด้วยนั่นเองนะครับผมและอย่าลืมนะครับเรายังมีคุณลอยนะครับแล้วก็คุณยอเพิ่มเติมอีกด้วยในชุดอื่นอีก1ชุดนั่นเองแต่มันอาจจะมาปรากฏในร่างอื่นๆของร่าง8ดาวร่าง8ดาวอัลต้าร่าง8ดาวไฮเปอร์เพราะว่าในคลิปโปรโมทเราเห็นแค่ร่าง9ดาวเท่านั้นเองครับผมทำให้สรุปสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าตู้กาชาพิเศษนี้ที่ต้องใช้ตั๋วอาเนียเนี่ยจะมีโอกาสดรอปเรนเจอร์ที่เป็นอาเนียในร่างอื่นๆนั่นเองเนาะส่วนลอยกับตัวขุนคุณยอเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะมีอยู่ในตู้เนาะน่าจะเป็นอาเนียเป็นหลักที่เขาซื้อลิขสิทธิ์มาเพิ่มอีก1ตัวนั่นเองเนาะและเราสามารถบอกได้เลยว่าตัวที่สุ่มออกมาได้จากในตู้เนี่ยไม่มีทางที่จะเป็น P100 โดยอัตโนมัติเหมือนกับการซื้อแพ็คนะผมดังนั้นแล้วเราต้องเก็บสะสมจำนวนตัวเยอะๆนะครับผมหวังว่ามันจะออกเยอะให้จนถึงทำ P100 ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพากบดำและกบม่วงเยอะจนเกินไปนั่นเองส่วนใครที่อยากได้แพ็ค P100 เนี่ยก็ต้องทำใจเผื่อไว้นิดนึงนะครับผมเมื่อมีตู้กาชานี้แล้วโอกาสที่แพ็ค P100 จะมามันก็ลดน้อยลงนั่นเองเนาะแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็มีลอยร่างอื่นๆเนาะหรือคุณยอร่างอื่นๆแล้วก็มีอาเนียเพิ่มเติมอีกสัก1ร่างนั่นเองเนาะให้เรามีโอกาสลุ้นว่าเฮ้ยจะมีแพ็ค P100 มาขายในร่างต่างๆมากกว่านี้ถัดมาครับเข้าสู่ประเด็นหลักของคลิปนี้กันดีกว่านั่นก็คือ6เกียร์โคลาโบสปายแฟมิลี่เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนั่นเองเนาะเริ่มจากหน้าตาเกียร์กันก่อนเลยนะครับผมสิ่งที่ผมไปหาข้อมูลกันมาได้เนี่ยนะก็จะมี8อาวุธนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งบอกตรงๆนะอย่าไปคาดหวังมากนะครับว่าอาวุธเนี่ยมันจะอยู่ในช่องแรกเสมอไปนะผมมันอาจจะมาปรากฏอยู่ในช่องกลางหรือช่องท้ายก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองเนาะยกตัวอย่างเป็นถุงมือก็ได้นะครับช่องกลางที่ผ่านมาในโคโรโบกาแจกคุตะก็มีมาแล้วนะครับผมสำหรับช่องป้องกันเนาะและถุงมือก็เป็นชิ้นตกแต่งได้เช่นเดียวกันนะครับผมนั่นคือถุงมือรัศมีจันทรานั่นเองนะครับและช่องอาวุธเนี่ยยังไงก็เป็นไปได้อย่างแน่นอนครับผมเพราะว่ามันมีถุงมือครบรอบ11ปีอยู่นั่นเองเนาะบางคนนี่เอา3ถุงมือมาใส่รวมกันเท่ๆก็มีให้เห็นฉะนั้นแล้วในรูปนี้เนี่ยผมคิดว่าจะต้องมีเกียร์ที่หยิบมาคอลแลบและใช้งานจริงในเกม Line Ranger อย่างแน่นอนเลยนั่นเองเนาะเพราะว่ามันมีอาวุธของตัวละครหลักรวมอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมเริ่มจากอันแรกก่อนเลยครับซ้ายบนสุดครับผมปืนของอาเนียนั่นเองเนาะลำดับถัดมาอันที่2ครับผมเป็นปืนของพ่อเขาก็คือลอยนั่นเองนะครับและถัดมาอันที่3ครับผมเป็นมีดของแม่หรือคุณยอนั่นเองเนาะและอันที่4ครับผมเป็นอุ้งเท้าของเจ้าบอลนั่นเองนะครับและอันถัดมาผมไม่ใช่อันที่5นะต้องถัดไปอีกอันนึงนะครับผมนั่นคือกุญแจมือครับคิดว่าน่าจะเป็นของยูรินั่นเองซึ่ง4อันบนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้เห็นชัวร์นะเพราะว่าในคลิปโปรโมทเนี่ยเราเห็นกันมาหมดแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นอาเนียถือปืนนะครับพ่อลอยเนี่ยมีการยิงปืนจากแอนิเมชันสกิลนะครับผมแล้วก็คุณยอเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นมีดแต่ผมคิดว่ามันเป็นของสิ่งเดียวที่ติดตัวคุณยอนะครับผมจะเป็นที่คาดผลมันก็แปลกๆหน่อยเนาะอันนี้มันดูเป็นเอกลักษณ์มากกว่าก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นมีดชิ้นนี้นี่แหละส่วนเจ้าบอลเนี่ยผมมั่นใจว่าจะไม่เป็นอุ้งเท้าอย่างที่เห็นในรูปนี้อย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าในสกิลบัฟของเจ้าบอลเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเป็นรูปโบติดหัวเนาะดังนั้นโบน่าจะเป็นเกียร์แทนนั่นเองนะครับผมและของยูริเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่กุญแจมืออย่างที่เราเห็นกันในรูปเพราะว่าในสกิลบัฟของยูรินั้นสิ่งที่ติดหัวเป็นช่อดอกไม้นั่นเองเนาะรวมกระทั่งถึงรูป
โปรโมทเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ายูริถือช่อดอกไม้ยื่นออกมาข้างหน้านั่นเองแล้วน่าจะเป็นเกียร์ช่อดอกไม้ได้เช่นเดียวกันส่วนเกียร์อีก1ชิ้นที่เป็นชิ้นที่6ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นชิ้นอะไรนะครับผมเอาไปว่าคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนื่องจากจุดสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่แค่หน้าตานะครับผมแต่มันเป็นเรื่องของค่าเกียร์ที่มีผลต่อสเตตัสของเรนเจอร์นั่นเองนะครับผมมันจะมีค่าอะไรออกมากันบ้างเนาะโดยปกติแล้วเนี่ยเกียร์ในเดือนโคราโบธันวาคมนะครับจะมาปรากฏเป็นเกียร์อาวุธ1ชิ้นนั่นเองเนาะและเป็นเกียร์6ดาวด้วยครับอย่างที่ผมโชว์ให้เห็นอยู่นี้เนาะยกตัวอย่างเป็นเกียร์ของชาแมนคิงก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นโยซากุระแฟมิลี่ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆอย่างตัวปืนนี้ก็ได้และจากนั้นจะตามมาด้วยเกียร์ช่องกลาง7ดาวนั่นเองนะครับผมมีทั้งหมด2ชิ้นด้วยกันเนาะชิ้นแรกนะผมจะเป็นชิ้นเกียร์ที่ดีหน่อยนะครับอาจจะมีค่าหน้าตาเกียร์แบบนี้เลยนั่นเองเนาะหรือถ้าไม่ใช่หน้าตาเกียร์นี้ก็จะเป็นหน้าตาค่าเกียร์แบบนี้นั่นเองนะครับผมหรือถ้ายังไม่ใช่นะครับมันก็อาจจะเป็นอีกค่าเกียร์หนึ่งนั่นก็คือค่าเกียร์อย่างตัวของหน้ากากพูดปีใหม่นั่นเองนะครับผม3ค่าเกียร์นี้ถือได้ว่าดีทุกชิ้นนั่นเองเนาะเหมาะสำหรับเรนเจอร์ทั้งพลังว่องไวและไหวพริบยกตัวอย่างเช่นค่าเกียร์แบบนี้เนี่ยมันก็เหมาะกับเรนเจอร์สายว่องไวเพราะว่าสายว่องไวมีหลบสกิล 30% ติดตัวอยู่แล้วต้องการต้านสกิลเพิ่มเติมเป็นหลังโน้ตหลบสกิลได้เพิ่มอีกสัก1ช่องก็เพียงพอแล้วนั่นเองมันก็เลยเหมาะกับเรนเจอร์สายว่องไวนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าหากเป็นค่าเกียร์แบบนี้ก็สามารถบอกได้เลยว่าใส่ได้ทั้งสายว่องไวใส่ได้ทั้งสายไหวพริบหรือแม้กระทั่งสายพลังก็ตามแต่นั่นเองครับถือว่าเป็นเกียร์ที่คุ้มค่ามากๆเลยนั่นเองเนาะและสามารถไปจับคู่กับค่าเกียร์เจาะทักษะค่าใหม่ในช่องท้ายได้เพิ่มเติมอีกด้วยนั่นเองเนาะแต่ถ้าหากเป็นค่าเกียร์นี้ก็ไม่ได้ย่ำแย่แต่อย่างใดครับเหมาะกับเรนเจอร์ที่ต้องการหลบสกิลเนาะไม่ว่าจะเป็นเรนเจอร์อย่างสายพลังหรือสายไหวพริบก็ตามแต่นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่ามีประโยชน์มากสำหรับเกียร์7ดาว1ค่านี้นั่นเองเนาะส่วนอีก1ค่าเนี่ยไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นค่าเกียร์ที่ใช้งานไม่ได้จริงนั่นเองนะครับผมและนั่นก็คือค่าเกียร์หน้าตาแบบนี้นั่นเองเนาะเสื้อยืดโยซากุระครับผมหลบสกิลลดคูลดาวน์ลดความเสียหายเนาะหรือจะเป็นค่าเกียร์แบบนี้ก็ตามแต่หลบสกิลต้านสกิลลดคูลดาวน์นั่นเองคือมั่นใจได้เลยว่าจะต้องมีค่าเกียร์ลดคูลดาวน์อย่างแน่นอน1ชิ้นนั่นเองเนาะทำให้มันไม่เหมาะกับเรนเจอร์ในยุคปัจจุบันเท่าไหร่ที่แร่มหาศาลอย่างโคโรโบสปายแฟมิลี่นี้เราเห็นคลิปโปรโมทกันไปแล้วว่าแร่มันมหาศาลขนาดไหนถ้าใส่ค่าเกียร์ลดคูลดาวน์ไปแล้วไม่มีลดแร่และเจอเมตาเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยตัดแร่จะเป็นอย่างไรลองคิดกันดูเอาละกันนะผมจึงได้บอกว่ามันเป็นค่าเกียร์ที่ไม่ดีครับเอามาก็เอามาเก็บอย่างเดียวดูของผมสิเอามาแล้วก็ไม่ได้ใส่นะครับผมมีแต่เอาไปเล่นในโหมดอื่นๆซะมากกว่าเพราะว่าเกียร์มันเหลือนั่นเองเนาะและสุดท้ายครับผมปิดกันด้วยเกียร์8ดาวที่อยู่ในช่องตกแต่งช่องสุดท้ายนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเป็นเกียร์โคราโบโยซากุระแฟมิลี่ที่ผ่านมาก็ได้นะผมแว่นตาของชีองครับที่ออกค่าเกียร์ใหม่มาเจาะทักษะนั่นเองเนาะและจับคู่กับค่าหลบสกิลและลดแร่นั่นเองเนาะค่าเกียร์นี้มีสิทธิ์มาปรากฏอีก1ครั้งและอาจจะเป็นธาตุมืดด้วยนั่นเองครับผมนะและก็มีสิทธิ์ที่จะมาปรากฏอยู่ในธาตุธรรมดาเช่นเดียวกันนั่นเองนะเพราะว่าในช่วงของโยซากุระแฟมิลี่เนี่ยมันมีเกียร์แหวนทองซากุระด้วยนั่นเองครับชิ้นนั้นเป็นเกียร์ธาตุแสงเนาะเป็นค่าต้านสกิลเจาะทักษะและลดแร่นั่นเองเนาะคล้ายๆกับค่าเกียร์นี้เพียงแต่เปลี่ยนหลบเป็นต้านนั่นเองครับผมก็เหมาะกับเรนเจอร์สายว่องไวเนาะสำหรับชิ้นนั้นชิ้นนี้ก็เหมาะกับเรนเจอร์สายไหวพริบเป็นหลักนั่นเองส่วนเกียร์อีก1ชิ้นสุดท้ายในรอบโคโรโบโยซากุระแฟมิลี่ก็จะเป็นรังแมงมุมนั่นเองเนาะถือได้ว่าเป็นเกียร์ที่ฉีกออกไปจาก2ชิ้นแรกเลยนั่นเองนะผมได้ติดไม้ติดมือมาก็โอเคแต่ไม่ใช่ใจความหลักที่เราจะต้องไปไล่ตามหาเพราะว่ามันไม่ได้มีค่าเกียร์อะไรใหม่ๆนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วหลักๆเลยเราต้องมารอลุ้นค่าเกียร์เจาะทักษะอันใหม่นะครับว่าจะมีมาจริงหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ถ้ามาเนี่ยจะเป็นธาตุอะไรบ้างนั่นเองเนาะหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยรอบก่อนหน้านี้มันบิดเนาะมันควรจะเป็นช่องกลางธาตุมืดด้านมาเป็นช่องกลางธาตุแสงรอบนี้จะโดนบิดอีกหรือเปล่านี่บอกตรงๆเลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะยากเพราะหากเรานึกย้อนกลับไปในโคโรโบโตเกียวรีเวนเจอร์รอบที่2ที่มีเกียร์แสงมืดออกมาครั้งแรกนั่นเองครับผมสำหรับค่าเกียร์ปืนของคิซากินะครับผมอันนั้นออกมาเป็นท่าแสงถูกต้องไหมและถัดมาครับผมสำหรับโคโรโบท่าสุดแก่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรครับก็เป็นรองเท้ามืดถูกต้องไหมครับและถัดมาผมก็จะเป็นกินโทคิโนสำหรับค่าเกียร์ของฮิจิคาตะสเปเชียลมายองเนสนั่นเองปีถัดมาครับผมก็คือปีล่าสุดนี้ครับก็เปิดโคโรโบกันด้วยเกียร์ธาตุมืดช่องอาวุธกัน
กันก่อนครับสำหรับดาบมืดนั่นเองนะครับผมชิ้นแรกนะแล้วก็จากนั้นตามมาด้วยเดือนเมษายนครับสำหรับโคราโบด็อกเตอร์สโตนครับผมเป็นเกียร์ถุงมือของเซนคูธาตุแสงนั่นเองนะครับและจากนั้นครับผมก็ตามมาด้วยโคราโบโยซากุระแฟมิลี่ก็เป็นธาตุแสงเนาะเพื่อวนให้ครบ1ลูปนั่นเองครับผมสรุป1ปีเนี่ยนะเดือนที่เป็นธาตุแสงนะครับผมจะเป็นเดือน4เดือน6แล้วก็เดือน8เนาะส่วนธาตุมืดเนี่ยจะเป็นเดือน10 12และ2นั่นเองครับจากในปีที่ผ่านมานั่นเองเนาะแต่ในปีนี้มันไม่เหมือนเดิมครับผมเพราะว่าเริ่มกันจากเดือน8เนี่ยนะเป็นเกียร์ธาตุแสงตามปกติถูกต้องไหมครับผมแต่พอเป็นเดือน10ที่ผ่านมาล่าสุดนี้นั้นนะครับผมสำหรับกาเจียคุตะนี้ดันไม่เป็นเกียร์ธาตุมืดครับเขาออกมาเป็นเกียร์ธาตุแสงนั่นเองนะครับผมสำหรับเกียร์ช่องกลางถุงมือ 3R นั่นเองแต่มันมีความสมเหตุสมผลอยู่นะครับเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนก่อนหน้านี้เนี่ย6ชิ้นที่ออกมาสำหรับเกียร์แสงมืดในรอบของโคราโบเนี่ยมันจับคู่ครบเรียบร้อยแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นอาวุธแสงนะครับแล้วก็อาวุธมืดเนาะช่องกลางแสงช่องกลางมืดและช่องท้ายแสงช่องท้ายมืดเนี่ยมันครบคู่หมดเรียบร้อยแล้ว GM เขาจะเริ่มต้นใหม่เนี่ยด้วยธาตุอะไรก็ได้นั่นเองนะเขาก็เริ่มต้นลูปใหม่ด้วยเกียร์ธาตุแสงได้นั่นเองนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาจับคู่เกียร์ธาตุมืดในปีหน้าช่องกลางเหมือนกันแทนก็ได้นั่นเองโน้สลับเดือนกันนะว่าง่ายๆนะครับแต่เผอิญว่าปีนี้เนี่ยเกียร์โยซากุระแฟมิลี่ที่ออกมาธาตุแสงก่อนหน้านี้ที่มันจับคู่ครบลูปไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันมีค่าเกียร์ใหม่อย่างเจาะทักษะด้วยนั่นเองเนาะทำให้มันอาจจะไม่ค่อยสมดุลกันสักเท่าไหร่นะครับผมในเกมณขณะนี้เนาะมีธาตุแสงเจาะทักษะแล้วมันจะไม่มีมืดเจาะทักษะได้อย่างไรกันล่ะเราก็เลยคาดการวิเคราะห์กันไว้ว่าธันวาคมนี้เนี่ยโคราโบสปายแฟมิลี่ที่จะมาถึงจะต้องออกค่าเกียร์เจาะทักษะมืดเพื่อจับคู่กับแหวนทองโยซากุระแฟมิลี่และมีความสมดุลมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะแต่ประเด็นหลักเลยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีแค่เจาะทักษะแสงหรือเจาะทักษะมืดให้เราคอยลุ้นกันอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะผมมันจะมีช้อยที่3เพิ่มเติมงอกขึ้นมาครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมาทุกคนจำกันได้หรือเปล่าว่าตัวเกมเนี่ยเขามีแอบทดสอบค่าเกียร์หนึ่งครับผมนั่นก็คือพื้นที่สเปรดนั่นเองนะครับค่าเกียร์อันใหม่ล่าสุดเลยนั่นเองว่าตัวเกมยังไม่เคยเอามาลองใช้งานเลยและณขณะนี้มันถึงสมควรแก่เวลาครับผมเพราะว่ามูลกับป่าเนี่ยเป็นเรนเจอร์ดาเมจทางคริถูกต้องไหมครับผมต้องการตีปกติและสเปรดให้โดนหลายๆตัวฉะนั้นค่าเกียร์นี้มันก็สมควรแก่เวลาแล้วครับผมที่มันจะถูกนำเข้ามาภายในเกมในเดือนหน้านั่นเองนะครับผมและน่าจะเป็นเกียร์ธาตุมืดด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นั่นเองนะครับต้องมานั่งรอลุ้นอีกเป็น1ช้อยนะครับว่าจะเป็นเจาะมืดจริงหรือเปล่าหรือจะบิดเป็นเจาะแสงตามที่บางคนเขาคิดล่วงหน้าไว้แล้วหรือมันจะฉีกไปเลยเป็นเกียร์พื้นที่สเปรดเพิ่มเติมอีก180ครับผมตามที่เห็นในรูปนี้คือเป็นรูปค่าเกียร์ทดสอบเนาะมันอาจจะไม่ได้ตรงตามนี้เป๊ะๆนะครับและตัวอย่างในรูปที่เห็นอยู่นี้สำหรับแว่นเนี่ยมันเป็นค่าเกียร์ช่องสุดท้ายอยู่แล้วด้วยเองครับผมก็เลยคิดว่ามีโอกาสมาในรอบนี้สูงมากเช่นเดียวกันเท่ากับว่าณขณะนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องคาดหวังกันนะครับผมมี1เลยเจาะทักษะแสงครับอันนี้โอกาสน้อยหน่อยนะและอันต่อมาครับโอกาสสูงหน่อยเป็นเจาะทักษะมืดเนาะแล้วก็ปิดท้ายด้วยพื้นที่สเปรดหากมาในเวฉีกนั่นเองนะครับและแค่นั้นยังไม่พอถ้าหากเป็นเจาะทักษะมาเนี่ยต้องมาลุ้นอีก1ชั้นนะครับว่าจะเป็นเจาะทักษะต้านหรือเป็นเจาะทักษะหลบนั่นเองเนาะเพราะว่าตอนนี้บอสมืดยังไม่มีเกียร์ใส่นะครับรวมกระทั่งถึงบาวร็อกด้วยนั่นเองเนาะเพราะว่ามันเป็นค่าต้านอยู่ครับสำหรับแหวนทองโยซากุระแฟมิลี่ถ้าจะให้ตรงสายเป๊ะๆจริงๆเนี่ยนะมันควรจะต้องเป็นค่าหลบนั่นเองนะครับเพราะว่ายิ่งเลกสูงเนี่ยต้านสกิลมันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับยิงตุ้มเดียวหายหมดแผงครับดาเมจมันรุนแรงจริงในปัจจุบันโน้ตดังนั้นเน้นหลบให้รอดเป็นหลักนั่นเองครับค่าเกียร์หลบมาเลยสำคัญมากๆในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับส่วนใหญ่ตอนนี้เขาก็เลยใช้ค่าเกียร์แหวนทองโยซากุระแฟมิลี่เจาะทักษะคู่กับต้านสกิลชั่วคราวกันไปก่อนนั่นเองถ้าหากมีหลบสกิลท่าแสงและเป็นเจาะทักษะมาเขาก็คงจะมาใช้แทนที่เองแล้วชิ้นนั้นก็จะถูกโยนไปให้เรนเจอร์สายไวท่าแสงกันเป็นหลักนั่นเองนะครับผมแต่ในเดือนหน้าเนี่ยมันควรจะเป็นธาตุมืดไงล่ะและถ้าเป็นธาตุมืดเนี่ยตัวที่ยังไม่มีก็คือบอสมืดครับผมเนื่องจากเรนเจอร์สายไวธาตุมืดในปัจจุบันที่เหมาะค่าเกียร์เจาะทักษะคู่กับต้านสกิลนั้นเนี่ยยังไม่ค่อยมีความแข็งแกร่งเท่าไหร่เนาะยกเว้นมูลกับป่าไว้ตัวหนึ่งแล้วกันเนาะซึ่งตัวมูลกับป่าเนี่ยมันมีเกียร์จับคู่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่นคือค่าเกียร์ถุงมือจันทราเจาะทักษะนั่นเองนะครับเลยอาจจะไม่ต้องหวังพึ่งเกียร์ชิ้นใหม่เลยก็ได้นั่นเองนะครับถ้าหากออกเจาะ
มืดแล้วเป็นต้านสกิลมานั่นเองครับผมก็เลยตัดความเป็นไปได้นี้ทิ้งออกไปครับผมทำให้ณขณะนี้ครับผมลุ้นอยู่2ตัวเลยนะครับผมนั่นคือ1ครับเจาะทักษะมืดคู่กับหลบสกิลเพื่อให้บอสมืดหรือเขาจะออกมาเสริมมูลกับป่าไปอีก1ขั้นสำหรับพื้นที่สเปซค่าเกียร์ใหม่นั่นเองนะเพราะว่าในปีนี้เนี่ยออกค่าเกียร์ใหม่มาแล้ว2ค่าด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นเจาะทักษะหรือม่านโลหิตก็ตามแต่มันจะมีค่าที่3มาแทรกเร็วๆนี้จริงๆหรอถ้าไปปีหน้าเนี่ยยังเมคเซนส์อยู่เนาะไม่งั้นแล้วมันจะเยอะจนเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวปีหน้าไม่มีอะไรมาลงนะแล้วเพื่อนๆล่ะฟังมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยคิดว่าเป็นค่าเกียร์อะไรกันบ้างสามารถคอมเมนต์ไว้บอกกันได้นั่นเองเนาะหรือคอมเมนต์ว่าอยากจะได้ค่าเกียร์อะไรกันนั่นเองและทั้งหมดนี้ครับก็เป็นการวิเคราะห์คาดเดาเกี่ยวกับค่าเกียร์โคราโบสปายแฟมิลี่นั่นเองเนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆทุกคนที่อาจจะยังไม่รู้ว่าจะเป็นค่าเกียร์อะไรมีค่าประมาณไหนบ้างจะได้เตรียมตั๋วเตรียมรูบี้กันถูกนั่นเองเนาะแบ่งกันเปิดได้ถูกว่าจะเปิดเกียร์โคราโบเท่าไหร่ดีหรือจะไปเปิดเรนเจอร์ที่น่าจะมีความเก่งกาจดีนั่นเองเนาะเพราะว่าเป็นโคราโบเดือนธันวาคมอย่างทุกๆปีนั่นเองนะครับและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องไมโครนอตกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย